วัสดีค่ะทุกท่านครั้งสมัยพุทธกาลยานอย่างรู้พระพุทธเจ้าผู้ที่ค้นพบปริศนาแห่งจักรวาลกับอุตรกุรุทวีปนั้นจะเกี่ยวข้องยังไงกับมนุษย์ต่างดาวและผู้มาเยือนชมพูทวีปเรื่องราวพวกนี้จะเป็นอย่างไรนั้นรวมตอนไว้แล้วค่ะไปรับชมกันเลยกับแสงธรรมนำใจเล่าเรื่องสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องอุตรกุรุทวีปที่มนุษย์ต่างดาวอยู่ในสมัยพุทธกาลหรือเปล่าอุตรกุรุทวีปจะเกี่ยวข้องยังไงกับมนุษย์ต่างดาวนิสัยใจคอรูปร่างของทวีปนี้เป็นยังไงแล้วทวีปที่เราอยู่หรือเรียกว่าชมพูทวีปเกี่ยวข้องยังไงกับมนุษย์ต่างดาววันนี้แสงธรรมนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะแบ่งเป็น2 ตอนค่ะครั้งนั้นมีในกรุงราชคฤห์พระเจ้าพิมพิสารเป็นพระราชาปกครองแคว้นทรงเป็นเอกองค์อุปถัมภ์พุทธศาสนาในช่วงพรรษาแรกก่อนที่พระพุทธเจ้าจะไปจำพรรษาประจำที่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศลวันที่อดีตอัปราชิตเศรษฐีมาเกิดเป็นกุมารนั้นสภาอาวุธทั้งหลายในพระนครก็ส่องสว่างรุ่งโรจน์เสื้อผ้าอาภรณ์ที่คนทั้งหลายสวมใส่ก็สว่างราวกับมีรัศมีเศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงตั้งชื่อให้บุตรว่าโชติกะแปลว่าสว่างรุ่งโรจน์พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่ากุมารนี้เป็นผู้มีบุญจึงพระราชทานค่าเลี้ยงดูให้เมื่อโชติกะเจริญวัยขึ้นต้องการจะปลูกเรือนเศรษฐีบิดาก็จัดการจับจองที่จะปลูกเรือนให้ครั้งนั้นภพของท้าวสักกเทวราชก็แสดงอาการร้อนท้าวสักกดำริว่าเรือนฝีมือมนุษย์สร้างไม่สมควรแก่โชติกะพระองค์จึงเสด็จมารับอาสาปลูกเรือนให้ท้าวสักกทรงทอดพระเนตรไปโดยรอบพื้นที่นั้นก็พลันราบเรียบดุจวงกสิณแล้วท้าวสักกะก็เนรมิตปราสาทแก้วมณี7 ชั้นผุดขึ้นจากแผ่นดินเนรมิตกำแพงแก้วแวดล้อมปราสาทไว้7 ชั้นเนรมิตซุ้มประตู7 ซุ้มแต่ละซุ้มมอบหมายให้เทวดาอยู่รักษาที่สุดรอบกำแพงแก้วมีต้นกัลปพฤกษ์อีก64 ต้นและมุมทั้ง4ของปราสาทมีขุมทรัพย์อีก4 ขุมขนาดโยชน์1 คาวุธกึ่งโยชน์และคาวุธ1ตามลำดับนอกจากนี้ยังมีต้นอ้อยทองคำขนาดเท่าลำตาลมีใบเป็นแก้วมณีอีกจำนวน4 ต้นเกิดขึ้นเพราะบุญถวายน้ำอ้อยบุญถวายน้ำอ้อยจะมีรายละเอียดมากกว่านี้ค่ะไว้จะเล่าให้ฟังครั้งหน้าค่ะพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่ามีปราสาทและสมบัติมหาศาลผุดขึ้นเพื่อโชติกะพระองค์จึงพระราชทานฉัตรแต่งตั้งให้เขาเป็นโชติกเศรษฐีเมื่อโชติกเศรษฐีย้ายเข้าไปอยู่ในปราสาทหลังใหม่เทวดาได้ไปรับหญิงชื่อสตุลกายาซึ่งเป็นหญิงผู้เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนแต่ไปเกิดในอุตรกุรุทวีปมาให้เป็นภรรยาเศรษฐีนางสตุลกายาได้นำของติดตัวมาจากอุตรกุรุทวีปด้วยคือข้าวสาลีธนาน1ศิลาโชติ3 แผ่นและดวงแก้วมณีจำนวน1ดวงแก้วมณีนั้นเอาไว้ให้แสงสว่างอันนุ่มนวลทั้งทิวาและราตรีและมีธนานข้าวสาลีมีข้าวสาลีรสอร่อยเต็มธนานตวงข้าวออกเท่าไรก็ไม่ยุบไม่พร่องแม้จะตวงข้าวสาลีออกบรรทุกเกวียนจนเต็ม100 เล่มเกวียนข้าวสาลีในธนานใบน้อยก็ยังเต็มอยู่เสมอมาส่วนศิลาโชติมีไว้เพื่อหุงอาหารเมื่อจะหุงข้าวก็เพียงแต่หยิบข้าวสารใส่หม้อตั้งบนศิลาโชติศิลาโชติจะลุกโพลงและดับลงเองเมื่อข้าวสุกเมื่อจะหุงอาหารอย่างอื่นก็ทำแบบเดียวกันข้าวและอาหารที่หุงด้วยศิลาโชติมีรสอร่อยมากนึกอยากจะให้มีโอชารสอย่างไรก็ได้ตามที่ปรารถนาโชติกเศรษฐีมีทาสีจำนวนมากทาสีแต่ละนางสวยงามปานเทพธิดาเพราะได้อาบน้ำหอมน้ำปรุงประทินผิวอย่างดีและแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์เนื้อนุ่มชั้นดีมีราคาวันหนึ่งโชติกเศรษฐีซื้อผ้ากำพลเนื้อดีที่สุดซึ่งเป็นสินค้ามีชื่อของเมืองตักกศิลา
และส่งไปให้นางทาสีกวาดหยากเยื่อประจำประตูชั้นนอกคนหนึ่งนางทาสีรับผ้ากำพลแล้วตกใจและเสียใจเป็นกำลังเข้าใจว่าตัวเองทำผิดจนถูกเศรษฐีลงโทษนางร้องให้ไปถามโชติกเศรษฐีว่าเธอมีความผิดอะไรท่านเศรษฐีจึงลงโทษให้ผ้ากำพลเนื้อหยาบผืนนี้แล้วเธอจะนุ่งหรือห่มผ้ากำพลผืนนี้ได้อย่างไรโชติกเศรษฐีบอกว่าไม่ได้ให้เธอเอาไปทำผ้านุ่งผ้าห่มแต่ให้เธอเอาไปทำเป็นผ้าเช็ดเท้าเมื่อเธอล้างเท้าด้วยน้ำหอมแล้วก็จงใช้ผ้าผืนนี้เช็ดเท้าก่อนเข้านอนนางทาสีได้ฟังจึงหยุดร้องให้รับผ้ากำพลกลับไปครั้งนั้นมหาชนทั่วทั้งชมพูทวีปหลั่งไหลมาขอชมปราสาทใหม่และสมบัติของท่านเศรษฐีไม่ขาดสายท่านเศรษฐีได้สั่งให้หุงข้าวด้วยข้าวสารจากอุตรกุรุทวีปมาเลี้ยงดูจนอิ่มหนำสำราญและอนุญาตให้พวกเขาหยิบเอาผ้าและเครื่องประดับจากต้นกลปพฤกษ์ไปได้ด้วยอีกทั้งยังเปิดขุมทรัพย์ทั้งสี่ให้ทุกคนหยิบถือกลับไปใช้เลี้ยงชีวิตได้ตามอัตภาพสมบัติเหล่านี้แม้ชนจำนวนมากจะนำไปป่าขุมทรัพย์ก็ไม่ได้พร่องลงเลยแม้เพียงองคุลีเดียวเป็นเพราะอานิสงส์ที่เขาเคยโปรยรัตนะเป็นทานรอบพระคันธกุฎีพระพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเองพระเจ้าพิมพิสารมีพระประสงค์จะชมสมบัติเศรษฐีบ้างแต่เพราะมีมหาชนไปชมกันจำนวนมากพระองค์จึงทรงรอเวลาอยู่การต่อมาเมื่อคนชมสมบัติเศรษฐีน้อยลงพระเจ้าพิมพิสารจึงได้โอกาสเสด็จไปชมปราสาทของเศรษฐีบ้างพระเจ้าพิมพิสารเสด็จไปชมปราสาทโชติกเศรษฐีพร้อมด้วยเจ้าชายอาชาติศัตรูและข้าราชบริพารจำนวนมากเมื่อเสด็จถึงซุ้มประตูชั้นนอกนางทาสีคนกวาดพื้นได้ถวายมือแด่พระราชาจะพาเสด็จเข้าไปด้านในแต่พระองค์ไม่ทรงจับเพราะนางทาสีนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์เนื้อดีและราคาแพงมากเข้าพระทัยว่านางเป็นภรรยาเศรษฐีค่ะเมื่อเสด็จถึงซุ้มประตูถัดไปก็ทรงพบนางทาสีคนอื่นที่แต่งตัวด้วยอาภรณ์เนื้อดีเหมือนกันอีกพระองค์ก็ไม่ทรงจับมือนางทาสีเหล่านั้นเลยเพราะเข้าใจว่าทุกคนเป็นภรรยาเศรษฐีทั้งหมดโชติกเศรษฐีออกมารับเสด็จพระเจ้าพิมพิสารที่ซุ้มประตูชั้นในนำเสด็จเข้าไปในปราสาทพระเจ้าพิมพิสารพอทอดพระเนตรเห็นพื้นก็ทรงชะงักไม่กล้าย่างพระบาทเข้าไปต่อเพราะพื้นปราสาทนั้นเป็นแก้วมณีหนาชั่ว100 บุรุษและทะลุลงไปถึงด้านล่างเหมือนเป็นช่องอากาศพระองค์เข้าพระทัยผิดว่าเป็นบ่อที่เศรษฐีขุดไว้เพื่อจะจับพระองค์โชติกเศรษฐีรู้จึงกราบทูลว่านี่ไม่ใช่บ่อแต่เป็นพื้นแก้วมณีแล้วเขาก็เดินนำหน้าให้พระราชาเสด็จตามหลังนำชมปราสาทที่วิจิตรงดงามดังเทพวิมานจนทั่วครั้นได้เวลาพระกรยาหารเศรษฐีได้เชิญเสด็จพระเจ้าพิมพิสารให้ประทับนั่งบนบัลลังก์แก้วมณีนำน้ำล้างพระหัตถ์มาถวายแล้วคดข้าวปายาตเปียกจากภาชนะทองคำมีค่า100,000วางไว้ตรงพระพักตร์พอพระเจ้าพิมพิสารกำลังจะเสวยเศรษฐีรีบกราบทูลว่านี่ยังไม่ใช่พระกรยาหารแต่เป็นข้าวปายาตร้อนสำหรับให้ไออุ่นแก่พระกรยาหารเท่านั้นกราบทูลแล้วจึงถวายข้าวที่หุงจากข้าวสารอุตรกุรุทวีปในภาชนะทองวางซ้อนลงบนข้าวปายาตนั้นอีกทีหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารเสวยข้าวสวยเลิศรสจากอุตรกุรุทวีปจนลืมอิ่มข้าราชบริพารทั้งหมดที่ตามเสด็จจึงได้บริโภคต่อโดยอาหารนั้นไม่ได้ยุบลงเลยพระเจ้าพิมพิสารทอดพระเนตรดูสตรีในปราสาทสตรีทุกนางล้วนแต่งตัวด้วยอาภรณ์มีค่าแม้แต่นางทาสีเทกระโถนก็มีรัตน7 ประการประดับกายพระองค์ทรงลังเลสงสัยว่าสตรีเหล่านี้คือภรรยาเศรษฐีหรือไม่จึงตรัสถามว่าเวลานี้ภรรยาของท่านอยู่ที่ไหนเศรษฐีกราบทูลว่านางอยู่ในห้องยังไม่รู้ว่าพระองค์เสด็จมากราบทูลแล้วจึงเข้าไปพานางสตุลกายาออกมาเฝ้าพระราชานางสตุลกายาอยู่แต่ในห้องไม่รู้จักว่าพระราชาคือใคร
โชติกเศรษฐีบอกว่าพระราชาคือคนที่เป็นใหญ่กว่าพวกเรานางสตุลกายาฟังแล้วน้อยใจว่าพวกเราทำบุญไว้ไม่ดีพอจึงมีคนอื่นที่เป็นใหญ่กว่าแต่นางก็ตามเศรษฐีออกมาถือพัดก้านตาลพัดถวายพระราชาขณะที่นางสตุลกายาถวายงานพัดพระราชาอยู่นั้นเธอมีน้ำตาไหลนองหน้าพระเจ้าพิมพิสารจึงตรัสบอกเศรษฐีว่าบอกนางด้วยว่าพระองค์ไม่คิดจะยึดสมบัติเหล่านี้หรอกอย่าได้กลัวไปเลยโชติกเศรษฐีกราบทูลว่าภรรยาของข้าพระองค์น้ำตาไหลไม่ใช่เพราะร้องแต่เป็นเพราะกลิ่นภูษาโภคพระเศียรของพระองค์อีกทั้งเธอยังเคืองในตาเพราะแสงไฟเธอไม่เคยเห็นแสงสว่างของประทีปหรือโคมไฟมาก่อนเธออยู่ด้วยแสงแก้วมณีเท่านั้นแล้วเศรษฐีก็ถวายแก้วมณีขนาดเท่าผลแตงโมดวงหนึ่งแก่พระราชาเพื่อใช้ให้แสงสว่างในพระราชนิเวศพระเจ้าพิมพิสารชื่นชมสมบัติของเศรษฐีและรับแก้วมณีแล้วก็เสด็จกลับพระราชนิเวศหลังจากการเวลาล่วงมาอีกหลายปีเจ้าชายอาชาติศัตรูถูกพระเทวทัตลวงให้หลงผิดปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารแล้วขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอาชาติศัตรูพระองค์ทรงหวนระลึกถึงวันที่ตามเสด็จพระราชบิดาไปชมสมบัติโชติกเศรษฐีนั้นพระองค์ไม่พอพระทัยที่เป็นพระราชาต้องอยู่ในราชมณฑีไม้แต่เศรษฐีกลับอยู่ในปราสาทแก้ว7ประการตั้งพระทัยว่าวันใดที่พระองค์เป็นพระราชาพระองค์จะยึดสมบัติของเศรษฐีทั้งหมดพระเจ้าอาชาติศัตรูยกกองทหารไปหมายยึดสมบัติของโชติกเศรษฐีให้หมดสิ้นแต่เมื่ออยู่นอกกำแพงแก้วพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นเงากำลังพลมากมายวิ่งกันขวักไขว่อยู่บนกำแพงแก้วพระองค์ไม่อาจเข้าไปได้จึงยกกองทหารกลับพวกเทวดาที่รักษาปราสาทอยู่ก็ขับไล่ทหารให้แตกไปคนละทิศพระเจ้าอาชาติศัตรูเองไม่รู้จะเสด็จหนีไปทางไหนจึงมุ่งหน้าไปสู่พระวิหารวันนั้นโชติกเศรษฐีไม่ได้อยู่ในปราสาทเพราะเป็นวันอุโบสถเศรษฐีลุกขึ้นแต่เช้าตรู่แล้วไปรักษาศีลฟังธรรมอยู่ในสำนักของพระศาสดาเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูเสด็จไปถึงวิหารทอดพระเนตรเห็นโชติกเศรษฐีนั่งฟังธรรมอยู่จึงตรัสว่าท่านเตรียมกำลังพลไว้สู้กับเราแล้วยังมานั่งทำทีเป็นฟังธรรมอยู่ที่นี่อีกหรือโชติกเศรษฐีได้ฟังก็รู้ว่าพระเจ้าอาชาติศัตรูจะไปยึดสมบัติของตนจึงกราบทูลว่าข้าพระองค์ไม่จำเป็นต้องมีทหารรักษาสมบัติทรัพย์สมบัติของข้าพระองค์หากข้าพระองค์ไม่ให้แม้เพียงเส้นได้ชายผ้าก็อย่าหวังว่าใครจะสามารถหยิบฉวยไปได้พระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ทรงเชื่อโชติกเศรษฐีจึงกราบทูลว่าพระองค์จงทอดพระเนตรแหวน20 วงที่สวมนิ้วมือของข้าพระองค์อยู่นี้ข้าพระองค์ไม่ถวายแหวนเหล่านี้แก่พระองค์ถ้าพระองค์สามารถก็จงมาเอาไปเถิดพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงกระหยิ่มพระทัยดำริว่าพระองค์เป็นผู้มีกำลังมากเมื่อประทับนั่งกระโยงบนพื้นยังสามารถกระโดดได้สูง18 ศอกถ้าประทับยืนจะสามารถกระโดดสูงได้ถึง80 ศอกเลยทีเดียวนับประสาอะไรกับแหวนในนิ้วมือดำริแล้วพระองค์จึงเข้ามาดึงแหวนจากนิ้วมือแต่พยายามใช้แรงมากเพียงใดก็ไม่สามารถดึงแหวนออกมาได้ลำดับนั้นโชติกเศรษฐีกราบทูลว่าขอให้พระองค์ทรงลาดผ้าสาดกเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงลาดผ้าสาดกเศรษฐีจึงเหยียดนิ้วให้ตรงแหวนทั้ง20 วงก็หลุดหล่นลงบนผ้าสาดกอย่างง่ายดายโชติกเศรษฐีกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพใครๆก็ไม่สามารถจะถือเอาทรัพย์สมบัติของข้าพระองค์ไปได้หากข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้โชติกเศรษฐีสลดใจเพราะพระกิริยาของพระราชาจึงกราบทูลว่าขอพระองค์จงทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์บวชด้วยเถิดพระเจ้าอาชาติศัตรูดำริว่าถ้าเศรษฐีบวชแล้วเราก็จะยึดเอาปราสาทได้โดยง่ายจึงตรัสอนุญาตให้เศรษฐีบวชได้ท่านโชติกเศรษฐีจึงออกบวชในสำนักพระศาสดา
ต่อมาไม่นานนักก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มีชื่อว่าพระโชติกเถระ วันหนึ่งภิกษุอื่นถามพระโชติกเถระว่าห่วงใยปราสาทและมาตุคามในเรือนบ้างไหม พระโชติกเถระตอบว่า ท่านตัดตัณหาในเรือนขาดแล้ว ไม่ผูกพันไม่คิดถึงอีกภิกษุเหล่านั้นจึงไปกราบทูลพระศาสดาว่าพระโชติกเถระอวดอุตริมนุสธรรมแต่พระศาสดาตรัสรับรองว่าพระโชติกเถระบรรลุอรหันต์แล้วจริงฝ่ายพระเจ้าอาชาติศัตรูเมื่อโชติกเศรษฐีบวชแล้วพระองค์ก็ทรงพยายามจะยึดปราสาทของเศรษฐีแต่ไม่สามารถยึดได้และในวันที่ท่านเศรษฐีบรรลุอรหัตผลนั่นเองสมบัติทั้งหลายก็อันตรธานไปรวมทั้งนางสตุลกายาพวกเทพเทวดาก็ได้พานางกลับไปส่งยังอุตรกุรุทวีปอุตรกุรุทวีปนี้ในพุทธศาสนาเป็นหนึ่งใน4 ทวีปที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่จักรวาลนี้มีดวงดาวที่มีมนุษย์อาศัยอยู่อย่างน้อย4 ดวงซึ่งมีชื่อเรียกดังนี้ค่ะชมพูทวีปทวีปที่เราอาศัยอยู่นี้บุพวิเทหทวีปอยู่ทางทิศตะวันออกอมรโคยานทวีปอยู่ทางทิศตะวันตกอุตรกุรุทวีปอยู่ทางทิศเหนืออุตรกุรุทวีปในคัมภีร์จักรวาลที่ปณีอธิบายถึงนิยามข้างต้นว่าเสมอเพราะไม่มีเหวบึงสาหรือบ่อโสโครกในทวีปนั้นจึงปลอดภัยเพราะไม่มีสัตว์ร้ายราชสีห์เสือมีหรือสัตว์ดุร้ายอื่นๆสะอาดเพราะไม่มีซากศพหรือซากมนุษย์ให้เห็นแม้แต่อุจจาระปัสสาวะที่มนุษย์ในทวีปนั้นถ่ายแผ่นดินก็แยกช่องรับไว้แล้วเลื่อนปิดสนิทตามเดิมส่วนที่ว่าไม่มีหนามเพราะไม่มีไม้หนามหรือต้นไม้ที่ก่ออันตรายแก่มนุษย์เลยคัมภีร์ยังระบุด้วยว่าในทวีปนั้นมีตินรชาติคือพืชตระกูลหญ้าค่ะที่งดงามดุจสร้อยคอนกยูงสัมผัสดังลูกชมดหรือของปูล่าที่ทำด้วยหนังสูงจากพื้นไม่เกิน4 นิ้วอุตรกุรุทวีปยังมีต้นกัลปพฤกษ์ที่มีเสื้อผ้าอาภรณ์โป่งงอกพาดห้อยย้อยอยู่เต็มต้นมนุษย์ทวีปนี้สามารถนำมาสวมใส่ได้หรือหากปรารถนาข้าวปลาอาหารต้นไม้นี้ก็เสกบันดาลให้ดังประสงค์กัลปพฤกษ์มีลำต้นกว้าง100 โยชน์สูง100 โยชน์กลม300 โยชน์เป็นรอบปริมณฑลนอกจากนี้ยังมีไม้ผลนานาพันธุ์ที่ออกผลขนาดเท่าหม้อรสหวานบริโภคแล้วจะระงับความหิวไปอีก7 วันมีดอกไม้โชยกลิ่นหอมไปทั่วทุกแห่งแม่น้ำทั้งหลายมีน้ำใสไหลเย็นดื่มกินได้อย่างชื่นใจลำน้ำไหลเอื่อยเป็นทางน้ำงดงามดินแดนดังกล่าวยังไม่มีอันตรายที่เกิดจากความหนาวความร้อนเพราะมีอากาศกำลังพอดีรวมถึงไม่มีสัตว์อย่างเหลือบยุงสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ร้ายนำโรคทั้งปวงในอาตานาติยสูตรกล่าวว่ามนุษย์ซึ่งเกิดในอุตรกุรุทวีปนั้นไม่ยึดถืออะไรว่าของเราไม่มีความหึงหวงเขาไม่ต้องหว่านพืชไม่ต้องทำไร่ไถนาบริโภคข้าวสาลีอันเกิดเองในภูมิภาคที่มิได้ไถมีผลเป็นข้าวสารอันหอมไม่มีแกลบไม่มีรำหมดจดเขาหุงข้าวในหม้อซึ่งใช้ไฟขจัดถ่านแล้วก็บริโภคโภชนะจากหม้อข้าวนั้นได้เลยดีกาตานาติยสูตรบอกเล่าถึงมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปด้วยว่าเป็นกลุ่มชนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงงดงามที่สำคัญคือไม่แก่ชราการเป็นอยู่ของพวกเขาทำให้ไม่เกิดระบบชนชั้นหรือการใช้แรงงานทาสด้วยค่ะแม้สรีระของมนุษย์เหล่านั้นก็เว้นจากโทษมีความสูงเกินไปเป็นต้นสมบูรณ์ด้วยสวดทรงส่วนสัตว์เว้นจากโทษมีตกกระและงอกเป็นต้นเพราะชราไม่ครอบงำเป็นต้นสรีระมีความเร็วกำลังความบากบั่นและความงามไม่สิ้นสุดตั้งอยู่มนุษย์เหล่านั้นไม่มีทุกข์ด้วยอำนาจจากการแสวงหาอาหารโดยชีวิตมีกสิกรรมและพาณิชยกรรมเป็นต้นเพราะเป็นผู้อาศัยผลไม้ที่ไม่ต้องใช้ความอุตสาหะเป็นอยู่เพราะเหตุนั้นแหละจึงไม่ต้องมีการควบคุมผู้คนและมีทาสชายหญิงและกรรมกรและมนุษย์ทวีปนี้ไม่แก่เท่านั้น
สตรีจะคงความสาวไว้ที่อายุ16 ปี ส่วนบุรุษคงความหนุ่มที่อายุ25 ปี พวกเขาจะครองคู่กันโดยยินดีในกามราคะเพียง7 วัน เพื่อสืบทายาทหลังจากนั้นต่างฝ่ายจะปราศจากความต้องการทางเพศ ทารกในอุตรกุรุทวีปคลอดจากครรภ์มารดาอย่างง่ายดายไม่แปดเปื้อนด้วยเมือกใดๆ เมื่อคลอดแล้วมารดาจะผละจากไปโดยไม่ต้องห่วงใยเพราะใครก็ตามที่พบเห็นทารกน้อยไม่ว่าหญิงหรือชายก็สามารถให้ทารกดื่มนมจากนิ้วมือได้ทารกจะเติบใหญ่แข็งแรงด้วยน้ำนมนั้นภายใน 2-3 วันมารดากับบุตรจะจดจำกันไม่ได้กระนั้นก็จะไม่เกิดราคะระหว่างกันด้วยอำนาจแห่งธรรมของทวีปนี้พวกเขาเห็นคนตายก็ไม่ร้องให้ไม่โศกเศร้าแต่จะประดับศพนั้นเก็บไว้อย่างดีทันใดนั้นนกพวกหนึ่งซึ่งเหมาะแก่งานนั้นจะเข้าไปนำศพไปยังทวีปอื่นนกหัสดีลิงบ้างว่าเป็นนกอินทรีหรือนกกฎมนุษย์ที่ตายจากทวีปนั้นจะไม่เข้าถึงนรกกำเนิดดิรัจฉานหรือวิสัยแห่งเปรตเลยอุตรกุรุทวีปคือดินแดนแห่งความสมบูรณ์แบบทางทิศเหนือของเขาพระสุเมนแม้พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มักจะเสด็จไปณที่นั้นเพื่อรับบิณฑบาตความเชื่อเรื่องทวีปนี้และมนุษย์ต่างดาวในพุทธศาสนานี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องราวสมมุติหรือเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนที่มีจุดประสงค์เพื่อสอนให้เข้าใจถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องจักรวาลและมนุษย์ต่างดาวกันหรือไม่คนโบราณก็ไม่ต่างไปจากเราเท่าไหร่พวกเขาต่างก็เคยสงสัยในความลับนี้และได้ส่งต่อแนวคิดเกี่ยวกับการกำเนิดของสรรพสิ่งได้อย่างพิสดารและน่าอัศจรรย์ใจตามคติพุทธในจูลนีสูตรที่ว่าด้วยแสนโกฏจักรวาลเล่าว่าขณะที่ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สดับรับฟังมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าได้สดับได้รับมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอานนท์สาวกชื่ออภิภูของพระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าสิขีสถิตอยู่ในพรหมโลกใช้เสียงให้1,000 โลกธาตุทราบชัดได้พระสิขีพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เมื่อ31 กับที่แล้วค่ะตรงส่วนนี้พระอานนท์ได้ทรงถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับพระสิขีค่ะส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสามารถเพื่อจะใช้พระสุรเสียงให้โลกธาตุมีประมาณเพียงไรทราบชัดได้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตอบอานนท์พระอภิภูนั้นเป็นสาวกพระตถาคตทั้งหลายใครๆจะพึงประมาณมิได้ครั้งที่สองท่านพระอานนท์ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าได้สดับได้รับมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอานนท์สาวกชื่ออภิภูของพระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าสิขีสถิตอยู่ในพรหมโลกใช้เสียงให้1,000 โลกธาตุทราบชัดได้ส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสามารถเพื่อจะใช้พระสุรเสียงให้โลกธาตุมีประมาณเพียงไรทราบชัดได้พระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์นั้นเป็นเพียงสาวกส่วนตถาคตทั้งหลายใครๆจะพึงประมาณไม่ได้แม้ครั้งที่สามท่านพระอานนท์ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าได้สดับได้รับมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอานนท์สาวกชื่ออภิภูของพระผู้มีพระภาคเจ้านามว่าสิขี
สถิตอยู่ในพรหมโลกใช้เสียงให้ 1,000 โลกธาตุทราบชัดได้ส่วนพระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสามารถเพื่อจะใช้พระสุรเสียงให้โลกธาตุมีประมาณเพียงไรทราบชัดได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์เธอได้ฟังเพียงเรื่อง 1,000 โลกธาตุขนาดเล็กเท่านั้นพระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าบัดนี้ถึงเวลาข้าแต่พระสุคตบัดนี้ถึงเวลาแห่งเทศนาที่พระองค์จะพึงตรัสภิกษุทั้งหลายได้สดับพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจักทรงจำไว้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟังจงจำใส่ใจไว้เราจักกล่าวท่านพระอานนท์รับพระพุทธพจน์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเรื่องโลกธาตุว่าอานนท์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์โคจรส่องแสงสว่างไปทั่วทิศตลอดที่มีประมาณเท่าใดโลกก็ที่ประมาณเท่านั้นมีโดยจำนวน 1,000 ในโลกจำนวน 1,000 นั้นมีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ภูเขาสิเนรุอย่างละ 1,000 มีชมพูทวีปอมรโคยานทวีปอุตรกุรุทวีปบุพวิเทหทวีปอย่างละ 1,000 มีมหาสมุทรมีมหาราชอย่างละ 4,000 มีเทวโลกชั้นจาตุมหาราช 1,000 มีเทวโลกชั้นดาวดึงส์ 1,000 มีเทวโลกชั้นยามา 1,000 มีเทวโลกชั้นดุสิต 1,000 มีเทวโลกชั้นนิมมานนรดี 1,000 มีเทวโลกชั้นปรนิมมิตวสวัสดี 1,000 มีพรหมโลก 1,000 นี้เรียกว่าสหัสสีจูลนิกาโลกธาตุหรือโลกธาตุอย่างเล็กที่มีพันจักรวาลสหัสสีจูลนิกาโลกธาตุเท่าใดโลกเท่านั้นคูณโดยส่วน 1,000 นี้เรียกว่าทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุหรือโลกธาตุกลางมีล้านจักรวาลทวิสหัสสีมัชชิมิกาโลกธาตุเท่าใดโลกเท่านั้นคูณโดยส่วน 1,000 นี้เรียกว่าติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุหรือโลกธาตุใหญ่มีแสนโกฏจักรวาลอานนท์ตถาคตเมื่อจำนงพึงใช้เสียงให้ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุทราบชัดได้หรือใช้เสียงให้ทราบชัดได้เท่าที่จำนงพระอานนท์ได้ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าพึงใช้พระสุรเสียงให้ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุทราบชัดได้หรือใช้พระสุรเสียงให้ทราบชัดได้เท่าที่จำนงอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าอานนท์ตถาคตอยู่ในที่นี้จะพึงแผ่รัศมีไปทั่วติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุพอสัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุเหล่านั้นรู้จักแสงสว่างนั้นตถาคตก็จะพึงบรรลือให้สัตว์เหล่านั้นได้ยินเสียงได้อานนท์ตถาคตพึงใช้เสียงให้ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุทราบชัดหรือใช้เสียงให้ทราบชัดได้เท่าที่จำนงด้วยวิธีอย่างนี้แลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ท่านพระอานนท์จึงได้กล่าวกับท่านพระอุทายีดังนี้ว่าเป็นลาภของเราได้ดีแล้วที่เราได้พระศาสดามีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้เมื่อพระอานนท์กล่าวท่านพระอุทายีจึงได้กล่าวกับพระอานนท์อย่างนี้ว่าอาวุโสอานนท์ท่านได้ประโยชน์อะไรในเรื่องนี้หากว่าพระศาสดาของท่านมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างนั้นเมื่อท่านพระอุทายีกล่าวพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับพระอุทายีว่าอย่าพูดเช่นนั้นอุทายีถ้าอานนท์จะพึงเป็นผู้ยังไม่สิ้นราคะมรณภาพไปด้วยความที่จิตเลื่อมใสนั้นเธอจะพึงได้ครองเทวราชสมบัติในเทวโลก7 ชาติครองมหาราชสมบัติในชมพูทวีปนี้7 ชาติ
แต่ที่แท้อานนท์จักปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ส่วนสุรเสียงที่พระอานนท์กล่าวนั้นก็คือการใช้เสียงประกาศให้สหัสสีโลกธาตุรู้เรื่องได้ในที่นี้หมายถึงแสดงทำให้ได้ยินเสียงพร้อมกับเปล่งรัศมีจากสรีระกำจัดความมืดเกิดแสงสว่างได้ไกลถึง 1,000 จักรวาลค่ะจบแล้วค่ะกับจักรวาลที่พระพุทธเจ้ากล่าวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ